ำโพงบัสเซอร์นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงทำหน้าที่เนี่ยเปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้านะคะให้อยู่ในรูปสัญญาณเสียงลำโพงบัสเซอร์นะคะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะก็คือ 1. แบบ Active นะคะ Active Buzzer ซึ่งลำโพงนะคะชนิดนี้มีวงจรกำเนิดความถี่อยู่ภายในนะคะสามารถสร้างสัญญาณเสียงนะคะเตือนได้ทันทีเพียงแค่เพิ่มแรงดันเข้าไปค่ะ 2. แบบ Passive Buzzer นะคะก็คือลำโพงชนิดนี้เนี่ยให้ทำงานเหมือนแบบลำโพงขนาดเล็กก็คือถ้าป้อนแรงดันไฟฟ้ากระแสเข้าไปเนี่ยไม่มีเสียงถ้าต้องการเนี่ยให้มีสัญญาณเสียงเนี่ยต้องป้อนสัญญาณความถี่เข้าไปลำโพงชนิดนี้นะคะสามารถให้กำเนิดเสียงที่มีความแตกต่างกันตามความถี่ที่ป้อนเข้าไปค่ะในหน่วยนี้เป็นการใช้งานของ Arduino นะคะกับลำโพงบัสเซอร์แบบ Passive ดังนั้นการใช้งานเนี่ยต้องทำการเขียนโปรแกรมเพื่อส่งความถี่จาก Arduino เข้าไปยังลำโพงบัสเซอร์ปัจจุบันเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปเนี่ยมีลำโพงบัสเซอร์ติดตั้งอยู่ภายในด้วยเช่นในคอมพิวเตอร์ใช้ลำโพงเนี่ยบัสเซอร์เพื่อส่งสัญญาณให้ทราบว่าสถานะของคอมพิวเตอร์เนี่ยมีปัญหาอะไรหรือในเครื่องซักผ้าอัตโนมัติเครื่องปรับอากาศเมื่อทำการกดปุ่มบนเครื่องนะคะหรือรีโมทคอนโทรลจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาด้วยเพื่อบอกให้รู้ว่าขณะนี้ทำการกดสวิตช์แล้ว โดยเมื่อตัวแม่เหล็กมีการกลับขั้วใช่ไหมคะก็จะทำให้กระแสเนี่ยมีทิศเปลี่ยนไปด้วยโดยกระแสเนี่ยจะเรียกว่ากระแสเหนี่ยวนำโดยค่ามากหรือว่าค่าน้อยของกระแสเหนี่ยวนำเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ดังนี้ค่ะปัจจัยแรกก็คือตัวความแรงของขั้วแม่เหล็กปัจจัยที่2ก็คือความเร็วของตัวแท่งแม่เหล็กหรือว่าขดลวดโซลินอยด์และปัจจัยที่3สุดท้ายก็คือตัวจำนวนรอบของแท่งแม่เหล็กค่ะซึ่งจะมีความสัมพันธ์แบบแปรผันตรงกับปริมาณของกระแสไฟฟ้าโดยเมื่อไหร่ที่มีความเข้มความเร็วและจำนวนรอบเนี่ยที่มากก็จะทำให้กระแสเนี่ยมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีปริมาณที่น้อยจะทำให้กระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยมีปริมาณน้อยลงไปด้วยหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าบัสเซอร์เนี่ยมีกี่ชนิดแล้วก็มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเราจะมาดูว่าตัวที่เหมือนกับบัสเซอร์หรือว่าตัวลำโพงที่เราสามารถทำเองได้หรือว่าหลักการทำงานที่เกี่ยวข้องกับแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยอยู่เป็นยังไงนะครับโดยในรูปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอันนี้คือเป็นรูปของการที่เรากระดิ่งที่เราสามารถสร้างเองได้หลักการทำงานของกระดิ่งแต่ว่าในตัวไซโชเนี่ยผมได้เอาบัสเซอร์สำเร็จรูปมาใช้เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่าแต่หลักการที่ทำให้เกิดเสียงเนี่ยก็เป็นหลักการที่ใช้แม่เหล็กไฟฟ้าเข้ามาในการอธิบายโดยในรูประบบจะเป็นการต่อวงจรเข้ากับตัวแม่เหล็กซึ่งเห็นว่าตัวแม่เหล็กตัว U เนี่ยจะมีขนลวดพันรอบๆอยู่ทั้ง2ฝั่งทีนี้ไอตัวอาร์มาเจอร์หรือว่าตัวเขนจับเนี่ยตรงนี้ก็จะไปต่อให้ที่จุด S เนี่ยเป็นจุดหมุนเพื่อที่สามารถโยกได้แล้วก็ไอตัวสกรูที่ยึดไว้อันนั้นคือตัวที่จ่ายกระแสไปเพื่อให้ถึงตัวเขนอาร์มาเจอร์ตรงนั้นมันจะเริ่มจากเมื่อเรากดปิดสวิตช์ลงเพื่อให้กระแสไหลกระแสก็จะไหลไปที่ตัวสกรูทีนี้สกรูก็จะจ่ายไฟต่อไปถึงตัวเขนอาร์มาเจอร์กระแสก็จะไหลต่อยาวไปจนถึงตัวขดลวดทีนี้พอเราดูจากขดลวดเนี่ยเราดูทิศทางการหมุนของขดลวดเราก็ใช้กดของมือขวาเพื่อที่จะดูว่าตัวไหนมีลักษณะเป็นยังไงโดยมันเริ่มที่ตัวแรกตรงนั้นก็จะเป็นเราใช้มือขวากดของมือขวาใช่ไหมครับตรงนั้นก็จะมีทิศพุ่งออกจากตัวแท่งแม่เหล็กตัว U ดังนั้นตรงนี้ก็จะประพฤติเหมือนกับเป็นแท่งแม่เหล็กขั้วเหนือต่อยาวไปอีกที่ฝั่งมันก็จะหมุนกลับด้านกันดังนั้นฝั่งนี้ก็จะประพฤติเหมือนเป็นแท่งแม่เหล็กขั้วใต้ทำให้มีแท่งแม่เหล็กมันมีแท่งแม่เหล็ก2อันมาเพื่อที่จะดูดตัวอาร์มาเจอร์ที่เป็นทำด้วยโลหะเนี่ยดูดเข้ามาโยกเข้ามาทำให้ตัวเขนอาร์มาเจอร์เนี่ยไปเคาะกับตัวกระดิ่งที่เราเตรียมไว้ทีนี้หลังจากที่มันดึงออกมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวเขนกับตัวสกรูที่ยึดไว้เนี่ยมันแยกออกจากกันทำให้กระแสไม่สามารถไหลต่อได้ก็เลยทำให้ตัวแม่เหล็กชั่วคราวที่เราพันขดลวดไว้เนี่ยกลับเป็นโลหะธรรมดามันก็จะดึงกลับไปที่ตัวสกรูอีกครั้งแต่พอกลับไปที่สกรูกระแสก็จะไหลต่อเหมือนเดิมทำให้มันโยกซ้ำไปซ้ำมาเคาะกระดิ่งเป็นเสียงดังติ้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 งต่อไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับตัวค่าของกระแสกับตัวความถี่ที่เราทำให้มันเคาะเสียงก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันแล้วก็เราจะมาดูว่าการที่เราจะเอาตัว
บัสเซอร์หรือว่าตัวกระดิ่งตรงเนี้ยเอาไปใช้ในการทดลองอย่างอื่นเนี่ยเราไปทำอะไรได้บ้างเชิญรับชมได้เลยครับนี่เราลืมล็อกประตูเหรอเนี่ยทำงานดีกว่า เอ๊ะ ข้อมูล เฮ้ย โน้ตบุ๊กหาย อยู่ไหน อยู่ไหน เร็วโว้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ อยู่ในถังขยะหรือเปล่า ไม่มี มันอยู่ไหนของมันนะอืม A few moments later. เฮ้ย หามาทุกห้องแล้วก็ไม่เจอฮัลโหลเธอ เธอรู้เปล่าโน้ตบุ๊กเราหายเนี่ย หามาทุกห้องแล้วก็หาไม่เจอ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปหาแล้วกันนะเธอ โอเค เนี่ยโน้ตบุ๊กเราโดนขโมย ไม่รู้จะทำยังไงดี มีวิธีไหม เธอลองทำมันนั่นดูแลอะไรว่าสัญญาณการขโมยภายในบ้านเธอรู้จักไหม ใช่ แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะเนี่ย อันดับแรกเลยนะเราต้องมารู้จักอุปกรณ์ก่อน อันดับแรกก็คือเลเซอร์ อันดับที่สองก็คือตัวต้านทานเบนรู้จักหรือเปล่า อ๋อ ตัวต้านทานเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการลดกระแสและแรงดันไฟฟ้า โดยจะลดทั้งแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง และลดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับอีกด้วย แล้วเบนรู้จักตัวบัสเซอร์หรือเปล่า ไม่นะ มันคืออะไรเหรอ เราจะอธิบายให้ฟังนะว่าบัสเซอร์ก็คือวงจรที่มีความถี่อยู่ภายในตัว เมื่อป้อนความดันเข้าไปเนี่ยสามารถกำเนิดเสียงออกมาได้แล้วเบนรู้จัก LDR หรือเปล่า อ๋อ LDR เนี่ยคือตัวต้านทานที่ปรับค่าตามแสง โดยมันเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ เมื่อแสงมาตกกระทบ แล้วเบนรู้จักทรานซิสเตอร์หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะเราช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ได้ทรานซิสเตอร์นี่ก็คือเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำที่มีคุณสมบัติขยายหรือสลับสัญญาณไฟฟ้าได้ และสุดท้ายก็คือเป็นแบตเตอรี่ 9 โวลต์นั่นเอง และหลักการต่อไปเนี่ยจะให้เมย์เนี่ยเป็นคนอธิบายให้เบนเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น พี่นาบินเดี๋ยวเราจะอธิบายหลักการของLaser Light Security Alarm ให้ฟัง โดยหลักการทำงานของเครื่องนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีแสงเนี่ยมาตกกระทบผ่าน LDR ซึ่งเมื่อมีแสงเนี่ยมาตกกระทบผ่าน LDR เนี่ยก็จะทำให้ค่าความต้านทานและแรงดันตกค่อมเนี่ยมีค่าน้อยลงทำให้ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยไม่สามารถนำกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปสู่ในตัวบัสเซอร์ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีแสงเนี่ยไปกระทบตัว LDR ก็จะทำให้ค่าแรงดันเนี่ยและค่าความต้านทานเนี่ยมีค่ามากขึ้นทำให้ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยนำกระแสไฟฟ้าไปสู่ตัวบัสเซอร์ได้
6.5 hours later. A few inches later. A few moments later. นี่แหละค่ะโจรคุณตำรวจต้องจับมันโอ้นี่แหละค่ะ นี่ของฉันค่ะที่อันเนี้ยค่ะ ก็สำหรับตัวอุปกรณ์ที่ต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันว่าอันไหนคือตัวไหนกันบ้างนะครับเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยก็คือตัวจ่ายไฟของอุปกรณ์นี้ก็คือแบตเตอรี่ 9 โวลต์ครับโดยอุปกรณ์ที่ใช้ต่อก็จะเป็นสายไฟซึ่งต่ออยู่ข้างหลังแล้วก็ใช้บัตรกีต่อเชื่อมไว้บนแผ่นบอร์ดที่เราได้เตรียมไว้นะครับทีนี้ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตัวต้านทานขนาด 2.2K แล้วก็ตัวทรานซิสเตอร์ซึ่งเป็นตัวที่ไว้แยกกระแสอันนี้ก็คือตัวต้านทานที่ไวต่อแสงนะครับก็คือถ้าเกิดมีแสงมาตกกระทบก็จะทำให้กระแสไม่ไหลไปที่บัสเซอร์แต่ถ้าเกิดแสงไม่ตกกระทบเนี่ยก็กระแสตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยก็จะดึงกระแสไปที่บัสเซอร์ทำให้บัสเซอร์ดังได้นะครับอันนี้ก็คือตัวบัสเซอร์อันนี้ก็คือสายไฟกับตัวที่ใช้เชื่อมกับตัวแบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับซึ่งหลักการทำงานของบัสเซอร์เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีขดลวดที่จะพันอยู่ซึ่งเป็นตัวเหนี่ยวนำเมื่อมีกระแสที่ไหลจากแบตเตอรี่นะครับไหลเข้าไปในตัวบัสเซอร์ตัวขดลวดเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงตัวแผ่นที่มาแผ่นที่เคาะเสียงครับมากระทบกับตัวแผ่นเสียงซึ่งทำให้เกิดเสียงเคาะหลายๆทีเมื่อดึงมาเคาะกับแผ่นเสียงตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดการจ่ายไฟไหลกลับไปที่ขาอีกตัวหนึ่งของบัสเซอร์ซึ่งขาอีกตัวเนี่ยจะเป็นตัวสายดินซึ่งทำให้กระแสเนี่ยไหลออกทำให้ตัวเหนี่ยวนำตรงนั้นเนี่ยมันจะแยกออกจากกันทำอย่างเงี้ยหลายๆครั้งซ้ำๆกันจึงเกิดเป็นเสียงเคาะหลายๆครั้งต่อๆกันแต่ด้วยความถี่ที่มันสูงมากๆเลยได้ยินเสียงตี๊ดยาวไปนะครับอันนี้ก็คือหลักการทำงานของบัสเซอร์ครับค่ะจะมาพูดถึงโปสเตอร์เรื่อง Quadrupole Magnet นะคะ Quadrupole Magnet หรือ Q Magnet เป็นแม่เหล็กที่ประกอบด้วยแม่เหล็ก4กลุ่มออกมาวางเพื่อขยายตัวในระนาบหลายขั้วของสนามซึ่งจะใช้ประโยชน์ก็คือด้านการสร้างสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่นะคะกับระยะทางรัศมีตามแกนยาวซึ่งมักจะถูกใช้ในลำแสงอนุภาคค่ะในการสร้างแม่เหล็กพอดูโพนะคะอย่างง่ายก็คือเราจะทำการนำแม่เหล็ก2แท่งที่เหมือนกันเอามาวางขนานกันตามรูปแบบของขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ค่ะในการออกแบบพอดูพอนะคะก็คือจะใช้แม่เหล็ก4แท่งนะคะโดยแม่เหล็กขั้วเหนือ2แท่งนะคะวางตรงข้ามกันแม่เหล็กขั้วใต้2แท่งนะคะวางตรงข้ามกันโดยนะคะมันจะถูกดึงดูดโดยกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่ในขดลวดของท่อนะคะที่พันรอบเสานั่นเองค่ะต่อมานะคะก็สำหรับโพตูโพในเครื่องเร่งอนุภาคนะคะที่มีพลังงานสูงเนี่ยระยะแม่เหล็กก็จะมีค่ามากกว่าแรงโลลินซึ่งจากสมการของแรงโลลินคือ F เท่ากับ Q คูณอยู่กับ E บวกกับ V cross P ก็จะทำให้การหักเหของแม่เหล็กเนี่ยมีค่ามากกว่าการหักเหทางไฟฟ้าสถิตซึ่งจะทำให้เกิดการโค้งงอของลำแสงประจุค่ะเป็นรูปที่แสดงสนามแม่เหล็กอย่างง่ายโดยที่ใช้เกณฑ์4เกณฑ์นะครับโดยเส้นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่แสดงทิศทางของสนามแม่เหล็กส่วนตัว F เนี่ยเส้นสีน้ำเงินก็คือทิศทางที่แสดงทิศทางของแรงโรลลิงฟอร์สนะครับโดยจะใช้ตามกฎมือขวาซึ่งประจุที่เป็นใช้ในการทดสอบจะเป็นประจุบวกโดยพุ่งเข้าหาระนาบก็คือทิศทาง V ไปทางพุ่งตรงอย่างนี้แล้วเราก็หันนิ้วทั้ง4เนี่ยให้ตรงกับตัวอักษร B อันนั้นก็จะแสดงนิ้วโป้งเนี่ยก็จะเป็นแสดงทิศทางของโรลลิงฟอร์สตามรูปได้เลยครับทั้ง4ด้านก็จะออกมาทิศทางที่แตกต่างกันQuadrupole Magnet เป็นแท่งแม่เหล็ก4ขั้วซึ่งเส้นแรงแม่เหล็กที่พุ่งออกมาจากแท่งแม่เหล็กเนี่ยจะหักล้างกันพอดีจุดกลางตรงนั้นเรียกว่า Vacuum Chamber ซึ่ง Vacuum Chamber เนี่ยถ้ามีประจุห่างมากเท่าไหร่จะทำให้แรงโลเรนเนี่ยมีค่ามากขึ้นเท่านั้น Quadrupole เนี่ยจึงทำหน้าที่เสมือนเลนส์ที่โฟกัสลำอิเล็กตรอน